Scent is something that is very visceral, and some may have an immediate bodily reaction to it. For that reason, scent has been used in all kinds of environments, whether devotional or religious or medicinal and therapeutic, because it has some kind of effect on the body and the mind. I think that's all the more reason that artists are fascinated by it. Montian Bunma is one of the most important contemporary artists in Asia, and he really brought new ideas about art and life. He was interested in creating situations. So for example, if you go to the beach, you're surrounded by the sea in front of you and an expanse of sky over you. Bunma was interested in having that kind of immersive quality when you were experiencing art.มาช่วยงานหลังจากที่เรียนจบมหาลัยก็ถ้าเริ่มต้นก็1994น่าจะ20เท่าไหร่ปีไม่รู้คือผมก็จะว่าจุดโฟกัสมันเคลื่อนไปเรื่อยๆผมจำได้ว่าอาจารย์เคยพูดว่าศิลปินมีชีวิตแล้วก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเรื่องราวมันก็ต้องเดินต่อไปกับตัวศิลปินเรื่อยๆคือมันไม่ได้หยุดที่โฟกัสจุดใดจุดหนึ่งอย่างเป็นนักศึกษาก็ตีความเรื่องการเมืองการใช้ชีวิตระยะหลังๆก็ตีความเรื่องสุขภาพครั้งแรกเลยที่แกเปิดให้ดูว่าอยากสร้างบ้านสักหลังหนึ่งด้วยเม็ดยาผมงงมากเลยว่าเราจะสร้างยังไงฮะจนแกต้องวาดให้ดูยาที่เป็นเม็ดอ่ะคือคนไทยเรียกว่ายาลูกกลอนใช่ไหมครับส่วนผนังเนี่ยเพ้นด้วยสมุนไพรผงหมดเลยทีนี้พิกเมนต์พวกนี้ก็เป็นสมุนไพรที่เอาไปทำยาลูกกลอนทั้งนั้นเลยครับก็ต้องสร้างจากยาเพราะว่าแกบอกว่าเพราะชื่อมันคือ House of Hope การที่คนเราป่วยสักคนหนึ่งแล้วรักษามาจนหมดละยาแพทย์แผนโบราณแพทย์อะไรเงี้ยจริงๆก็น่าจะหมายถึงภรรยาแกแต่ว่าในนั้นน่ะแกไม่เคยพูดเรื่องภรรยาเลยแต่ทุกคนก็รู้นะว่าคนที่ป่วยหนักๆก็คือภรรยาแล้วก็บอกว่ารักษาแพทย์แผนปัจจุบันแล้วมันแกก็บอกว่าไม่รู้ไม่ได้อะไรไม่ดีขึ้นใช่ไหมก็เลยเป็นเหตุผลว่างั้นก็เลยมารีเสิร์ชกับเรื่องสมุนไพรไทยแต่ไม่ได้เน้นว่าเราเป็นหมอนะเรารู้วิธีใช้นั่นเองมันมียาประเภทอะไรบ้างที่เป็นแบบให้กลิ่นให้สีกลิ่นมันสามารถบอกแอเรียเกี่ยวกับเรื่องไทสปิริตนะใช่ไหมเวลาเราไปวัดไปอะไรเนี่ยเราเริ่มได้กลิ่นธูปเทียนแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่าเราเข้าใกล้อะไรเข้าใกล้บริเวณที่ต้องทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยไทยแล้วก็ใช้บ้านทรงไทยและเหตุผลที่แกแขวนเนี่ยแกบอกว่าถ้าคอมแพร์เหมือนสายฝนแล้วอธิบายให้ผมตลกว่าตอนฝนตกคุณเคยนอนกับพื้นแล้วมองขึ้นฟ้าไหมทุกเม็ดมันจะตกมาที่ตัวคุณอะมีแค่เม็ดเดียวเท่านั้นอะที่มันสามารถเข้าปากแล้วเราหายอะขอสักเม็ดจะเป็นความหวังเพื่อจะให้คนป่วยคนนั้นได้หายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่านึกว่าเอาเพชรบ้ามาทำมนเทียนเคยบอกว่าลองเลือกกลิ่นของยาไทยที่มันพูดถึงเรื่องการหายใจด้วยนะมีไม่กี่ร้านแล้วแต่ว่าก็ยังเยอะพอที่เราจะทำงานได้เราจึงเลือกเมนคือยาหอมยาหอมเนี่ยพูดเรื่องหายใจในเรื่องเป็นลมเนี่ยขมิ้นนี่ซึ่งมีทั้งสีทั้งเหลืองแล้วก็มีกลิ่นใช่ไหมคือทำให้ผิวมันดีขึ้นรักษาโรคผิวหนังนะไม่หลักๆเลยก็มีฟ้าทลายโจรที่เมืองไทยชอบใช้รักษาแทนยาสมัยใหม่ก็คือเรื่องการไอการรักษาเรื่องปอดเรื่องอะไรเงี้ยใช่ไหมเบื้องต้นเลยเมื่อเราได้มาแล้วครับเราก็ต้องผสมตัวแป้งนี่พอมันผงผสมแล้วมันต้องมีของเหลวแล้วครับ
ขั้นตอนต่อไปของเหลวก็คือ แล้วก็เป็นกาวด้วยก็คือน้ำผึ้งเพราะว่าน้ำผึ้งมีคล้ายๆนวดแป้งฮะเป็นครีมแล้วเราถึงจะเอาเข้าเครื่องตอนนี้มันมีเครื่องทำเป็นเม็ดออกมาเลย แล้วพอวันเม็ดออกมาก็ต้องผึ่งให้แห้งพอประมาณแล้วก็ถึงจะมาร้อยให้เป็นเส้นนะแค่นี้ To recreate the wall painting, we received some bins and plastic sacks of colored powders. We also had watched the artist's assistant make paint and do a small sample of wall mural. But as in everything else, the recipe is only a guide, a suggestion. And we decided we would pre-test and establish some kind of a formula. If you had asked the scenic painters to reproduce this cloud-like effect in acrylics, the way they normally would, it would not have been a problem. They know how to do this. It was doing it in the medium and the pigments that we specified that presented the challenge. We're cooking down our base, which is a ratio of glutinous rice flour to water. And this makes like a very pasty base. And when we have this finished, we then mix in the spice. Every time we apply paint in a slightly different ratio, you have to kind of improvise. You know, it seems there is Boonma's hand in here, but you don't really need to mimic his hand. It's going to show through because of the nature of the material. In 1995, his wife sadly passed away from cancer, and unfortunately, he would in 2000 as well. In ในงานศิลปะก็ยังผูกพันกับสิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่หลังความตายเมื่อตายแล้วไปไหนแล้วพยายามขณะเดียวกันเป็นผูกพันกับเรื่องของจิตเรื่องสมาธิอยู่ จะบอกว่าไม่คิดถึงก็ไม่ถูกนะเพราะว่ามันหลายปีมากแล้วก็เสียไป20 กว่าปีแล้วแต่ว่าผมฟอร์มทีมผมอะไรเงี้ยผมก็มักจะเล่าความรู้สึกผมต่ออาจารย์ให้พวกทีมงานมาฟังว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นความรู้สึกแค่ลูกศิษย์อาจารย์มันเป็นความรู้สึกระหว่างเราเรียนศิลปะเราสอนศิลปะกับศิลปินไทยคนหนึ่งที่เราจะต้องเขาเรียกอะไรเทคแคร์งานเขาต่อไปอีกใช่ไหมครับแล้วก็มีหลายๆคำพูดจากกับคนนู้นคนนี้ว่าสิ่งที่อาจารย์มนเทียนเขาทำไว้นะมันเป็นองค์ความรู้ที่ควรจะไปเผยแพร่ทุกๆมุมโลกนะ This paint formulation actually dries and cracks quite dramatically, and you see that crackle already forming on the wall. And over time, these paint flakes really will fall onto the ground and deteriorate. And then that is something that the artist also envisioned. There's a certain ephemerality around the entire installation. The sort of temple-like atmosphere that the installation has, it's sort of what leads you to enter the gallery, really. You're overwhelmed by this smell, and it's produced not just from the beads, but also from the wall painting, and so it's kind of all-enveloping. Smell, you can't touch it, you can't feel it. That was part of his concept, is that hope is also not a sense that you can put your finger on. And so the sense of smell and the sense of hope are intertwined as they permeate your existence and the space. When you walk into House of Hope, it's not only a kind of soaring, levitating house of worship. It's also an environment of questioning and a kind of monument to the transience and inherent fragility of humans as well.